งาน 4G แล้วค่ะชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่าในบริเวณเทือกเขาที่อยู่ทางด้านบนค่ะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนนะคะเข้าปกคลุมในบริเวณเทือกเขาซึ่งอาจจะส่งผลให้ระดับน้ำที่บริเวณของบ้านคีรีวงศ์นั้นเพิ่มสูงขึ้นได้นะคะซึ่งหลังจากนี้ค่ะยังต้องติดตามต่อไปนะคะว่าภาวะฝนที่จะได้รับผลกระทบจากพายุ Depression ที่กำลังจะเข้ามาปะทะในบริเวณของภาคใต้ในวันพรุ่งนี้นั้นจะยิ่งทำให้ระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่นะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะนอกจากเรื่องของน้ำป่าไหลหลากที่มีความกังวลว่าอาจจะทำให้หลายจังหวัดในภาคใต้ถูกน้ำท่วมได้แล้วนั้นก็ยังมีบางพื้นที่เหมือนกันนะคะที่ได้เคยประสบกับปัญหาดินโคลนถล่มในช่วงที่ผ่านมาในช่วงต้นปีค่ะซึ่งขณะนี้การแก้ปัญหานั้นก็ยังคงไม่ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุดินโคลนถล่มใส่อาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาวังในอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจนทำให้ห้องเรียนเสียหาย2ห้องค่ะแต่ว่าก็โชคดีนะคะที่ขณะเกิดเหตุนั้นนักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษากว่า70คนในโรงเรียนไม่ได้อยู่ในพื้นที่ค่ะเพราะว่าเกิดเหตุในช่วงเช้ามืดนะคะแต่เวลาผ่านมาเกือบ1 ปีแล้วค่ะตอนนี้ชาวบ้านบอกว่ายังไม่มีการเริ่มต้นก่อสร้างเพื่อป้องกันดินถล่มแม้จะมีการสำรวจออกแบบแล้วนะคะทั้งที่ขณะนี้ดินก็อุ้มน้ำเต็มที่แล้วเพราะว่าปีนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทั้งปีแทบไม่มีฤดูแล้งเลยค่ะชาวบ้านจึงเกรงว่าฝนที่จะตกหนักมากขึ้นในช่วงนี้อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยได้ค่ะตอนนี้ก็เปิดโล่งไงเผื่อมีดินลงมามันจะได้ไม่ต้องโดนคนหรือว่าโดนอาการมันจะได้ไหลผ่านไปไงแค่เบื้องต้นตรงนี้ก็คือปรับได้แค่นี้ได้แค่นี้หลังจากนี้ก็ต้องคอยสั่งชลประทานเขาให้มาเป็นสร้างพวกป้องกันดินด้านหลังเนี้ยชาวบ้านจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาทุกๆเช้านะคะด้วยกระบอกวัดน้ำฝนที่ประดิษฐ์ขึ้นเองค่ะและถ้าพบว่ามีฝนตกหนักเกิน80มิลลิเมตรนะคะก็จะเร่งแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านตัดสินใจร่วมกับครูใหญ่ค่ะว่าจะประกาศปิดการเรียนการสอนในวันนั้นหรือไม่ค่ะ150 200เนี่ยฝนตกลงมาประมาณ80ถึง90% 90มิลลิเมตรเนี่ยก็ให้เฝ้าระวังแต่ว่าถ้า24 ชั่วโมงได้100มิลลิเมตรแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านได้รู้ว่าเนี่ยช่วงนี้ฝนตกได้ประมาณปริมาตรที่ผมวัดได้ก็100กว่าแล้วให้ผู้ใหญ่บ้านแจ้งกลับแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านรับทราบเลยครับผู้ใหญ่บ้านแจ้งเข้ามาว่าจะทำยังไงหมู่บ้านซึ่งเป็นเส้นทางเข้าออกเดียวของหมู่บ้านนี้ก็เกิดรอยแยกบนถนนและเป็นโพรงด้านล่างถนนนะคะจากน้ำที่กัดเซาะในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่อบต.ก็ทำได้เพียงแค่เทยางมะตอยปิดรอยแยกเอาไว้ค่ะเพราะว่าไม่มีงบประมาณซ่อมแซมป้องกันดินถล่มที่จะทำให้ถนนขาดนะคะจึงทำให้ขณะนี้ถนนเส้นนี้มีความเสี่ยงพร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อถ้าเกิดฝนตกหนักมากลงมาค่ะจนถึงขณะนี้นะคะเรายังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนที่อาจจะตกหนักจากอิทธิพลของพายุ Depression นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าพายุจะเข้าที่บริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแต่ว่าจะส่งผลกระทบตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ด้วยค่ะท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณคุณดารินคล่องอัคระนะคะที่รายงานสถานการณ์ให้เราทราบนะคะเรียกว่ากดติดทีเดียวค่ะวันพรุ่งนี้ก็จะมาติดตามกันต่อนะคะในขณะเดียวกันค่ะทางรายการได้ประสานงานนะคะไปยังคุณอุดมพรการซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าอุดมพรค่ะครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ะท่านหัวหน้าอุดมพรครับค่ะสภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราตอนนี้จุดที่วิกฤตที่สุดคือตรงไหนครับท่านครับเพราะว่ามีหลายจุดเลยใช่ไหมครับที่น้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ตอนนี้น้ำได้ลดระดับลงไปหมดแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์เนี่ยน้ำมันยกระดับยกตัวที่แถวพรหมคีรีนะครับกับติดบริเวณท่าสารานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า
การระบายของน้ำเนี่ยค่อนข้างช้าก็เลยตอนนี้ระบายไปหมดแล้วนะครับในส่วนของพื้นที่ตอนนี้ไม่น่าห่วงกังวลครับแต่ที่กังวลก็วันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจำเริญที่ว่าพงธาราตอนนี้ซึ่งกำลังประชุมกับหน่วยราชการต่างๆนะครับไม่ว่าทางส่วนราชการทั้งหมดนะครับที่เป็นส่วนปฏิบัติการฉุกเฉินวันนี้ประชุมของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งตั้งอยู่ที่สารกลางชั้น4นะครับที่เราดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มเนี่ยแล้วก็ได้เชิญ อุดมพรคะเมื่อสักครู่นี้นะคะทางคุณดาริน คล่องอัคระนะคะบรรณาธิการข่าวภัยพิบัติของไทย PBS บอกว่าวันพรุ่งนี้พายุจะเข้าที่นครศรีธรรมราชขออภัยที่สุราษฎร์ธานีแต่ส่งผลกระทบถึงนครศรีธรรมราชด้วยเช่นเดียวกันเรามีการเตรียมการยังไงบ้างไหมคะท่านครับเตรียมการอย่างที่ผมกล่าวที่วันนี้กำลังประชุมกันแบบเข้มข้นเลยครับว่าเตรียมการก็คือเตรียมการก่อนหน้านี้เราได้เตรียมการเรื่องชุมชนอยู่แล้วนะครับชุมชนที่ต่างๆในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเราไปทำความเข้าใจแล้วก็ให้ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเตรียมพร้อมในการรับมือเนื่องจากว่าพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยชุมชนจะได้รับผลกระทบก่อนแล้วก็เราก็เตรียมพร้อมชุมชนที่รับมือนะครับค่ะต้องมีการอพยพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนใดไหมคะหัวหน้ายังไม่มีครับยังไม่มีครับค่ะแล้วอย่างตัวอย่างของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะจนถึงขนาดนี้ยังไม่ได้มีการปลูกสร้างอาคารใหม่นะฮะตรงนี้แนวทางการช่วยเหลือผู้ที่เคยประสบภัยที่ผ่านมานะเราได้มีการเกาะติดสักแค่ไหนคะท่านคะก่อนที่จะไปเจอผู้ที่อาจจะเดือดร้อนจากภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงอะค่ะครับก็เมื่อปีที่แล้วที่โรงเรียนตชดเนี่ยก็มีดีสไลด์ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วนะครับในส่วนของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในทางจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ดำเนินการไปหมดแล้วนะครับก็ยังมีส่วนราชการอยู่บ้างที่ของงบประมาณนะครับแล้วก็กำลังดำเนินการอันนี้ก็นำเรียนครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยก็ดูแลอยู่ตลอดครับในพื้นที่ชุมชนไม่ว่าทางท้องถิ่นต่างๆที่ให้คอยเฝ้าระวังรวมทั้งทางนายอำเภอซึ่งเป็นผู้ในการเขตท้องที่เนี่ยได้ดำเนินการช่วยเหลือในพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นแล้วนะครับค่ะโดยส่วนมากพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่แจ้งร้องเรียนเข้ามายังศูนย์ของปภ.เขาต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างคะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการช่วยเหลือในการดำรงชีวิตยังดำรงชีพอยู่ในคณะเกิดเหตุนะแล้วก็พยายามกระจายพื้นที่ก็แบ่งมอบภารกิจซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้สั่งให้ทางอำเภอต่างๆรวมทั้งมอบหมายให้ทางรองผู้ว่าสามท่านเนี่ยเราไปดูแบบใกล้ชิดเลยแล้วก็เราได้ช่วยเหลือแบบทันท่วงทีครับค่ะวิธีการที่ชาวบ้านจะเข้าถึงความช่วยเหลือของภาครัฐตอนนี้นี่ช่องทางหลักๆเขาใช้ช่องทางไหนครับที่นครนะคะก็มีตอนนี้เรามีทั้งกลุ่มไลน์มีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็มีทั้งความถี่ของวิทยุซึ่งผมเองเนี่ยได้พูดคุยกับเครือข่ายต่างๆนะครับที่เราฝึกอบรมไว้เนี่ยให้ดูแลพี่น้องประชาชนเพราะว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เบื้องต้นด้วยในเรื่องของเครือข่ายต่างๆเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งครับนครศรีธรรมราชครับค่ะสิ่งที่ทางจังหวัดอยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะฮะอยากให้เพิ่มเติมหรือระมัดระวังในเรื่องใดเพิ่มคะครับข่าวสารทางราชการอยู่ตลอดเวลานะครับผมเองก็ได้พยายามแจ้งเตือนแล้วก็ทำความเข้าใจในเบื้องต้นนะครับในหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยครับเราเจอภัยพิบัติค่อนข้างเยอะนะ23อำเภอเนี่ยผมก็ลงทุกอำเภอนะครับเพื่อบอกพี่น้องประชาชนว่ามีการเตรียมพร้อม1 2 3 4อะไรบ้างนะครับแล้วก็ติดตามเรื่องสภาวะอากาศอยู่ตลอดเวลาเพราะว่านครศรีธรรมราชปีนี้ทั้งปีเนี่ยฝนยังไม่เคยแรงเลยนะครับก็น้ำท่วมก็มีอยู่อันนี้ก็นำเรียนส่วนในที่ต่างๆในไม่ว่าเชิงเขาเชิงที่ราบสูงต่างๆเนี่ยเราก็ให้ดูแลในเรื่องดินโคลนถล่มนะครับซึ่งบอกพี่น้องประชาชนรวมทั้งฝากอาสาสมัครนะครับที่เราฝึกไว้เนี่ยให้ดูแลและคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในองค์ความรู้และก็การช่วยเหลืออยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็นำเรียนครับผมตอนนี้พื้นที่ภัยพิบัติเราประกาศไปกี่อำเภอกี่พื้นที่แล้วคะยังครับยังไม่ถึงขนาดภัยพิบัติครับยังไม่ถึงขนาดภัยพิบัติครับค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมีความรุนแรงเราก็พร้อมนะที่จะประกาศทันทีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้ทันการเนี่ยนะฮะประชาชนอาจจะมีการประชาชนจะสามารถร้องขอได้ไหมฮะถ้าเกิดเขาคิดว่าของเขาลำบากจริงๆเสียหายเยอะจริงๆอะค่ะท่านร้องขอได้ครับแต่ว่าตอนนี้เราได้ออกแบบการจัดการเป็นทั่วพื้นที่อยู่แล้วเนื่องจากว่าเราได้ทางท่านผู้ว่าได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยดูแลพี่น้องประชาชนเบื้องต้นนะครับในพื้นที่แล้วก็มีการประสานงานกันแบบทันท่วงทีเรียลไทม์เนี่ยกับพื้นที่เนี่ยเรา
ทำกันอยู่ตลอดนะก็มีความถี่ในการประสานงานเรียกว่าความถี่กลางและความถี่ประสานงานต่างๆเนี่ยคิดว่าครั้งนี้เรามีความพร้อมในการรับมือค่อนข้างดีครับซึ่งขณะนี้ก็ยังมีการประชุมทำความเข้าใจและตกลงกับส่วนราชการต่างๆซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานอยู่ครับค่ะเอาละเราเอาใจช่วยนะเจ้าหน้าที่ทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนนะถ้าหากว่าขาดเหลือต้องการความช่วยเหลือยังไงเพิ่มเติมสื่ออย่างไทย PBS ก็พร้อมที่จะช่วยนะคะขอบคุณมากค่ะหัวหน้าอุดมพรสวัสดีค่ะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับค่ะไทย PBS ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของภาคใต้กันอยู่นะคะช่วงนี้นะท่านผู้ชมคะเราไปรับชมข่าว 15 นาฬิกาจากไทย PBS แล้วมาร่วมด้วยช่วยกันต่อในสถานีประชาชนค่ะ